กำหนดฉายอนิเมะมาแล้วนะครับ โดยอนิเมะในภาคนี้จะเกี่ยวกับศึกชิงตำแหน่งผู้เล่นตัวจริง เพื่อคัดผู้เล่นไปแข่งรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมสเปน โดยทีนี้ก็คือว่าการแข่งรอบนี้มันจะเป็นการแข่งขันกันเองที่มันที่สุดจะเป็นฟูจิปะทะเรียวมะนะครับเดี่ยวมือ2ครับอันนี้ก็เตรียมตัวรับชมได้เลยครับส่วนอนิเมะจะมาช่วงไหนคือจะช่วงของฤดูใบไม้ร่วงหรือประมาณสักเดือนกันยายนเป็นต้นไปครับก็เตรียมตัวรับชมได้เลยครับพร้อมกับการ์ตูนดังๆเช่น Breeze แล้วเป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่หายไปนานคือ Reborn ครับผมอันนี้คือรับชมได้เลยครับส่วนในคลิปนี้นะครับแอดจะรวบรวมเกี่ยวกับเรียวมะปะทะฟูจิในบังงะนะครับผมที่แอดได้ทำคลิปไปโอ้โหเมื่อประมาณสัก3 ปีก่อนนะครับแอดก็จะมารวบรวมให้นะครับว่าการแข่งขันของ2คนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับแบบจัดเต็มจัดหนักนะครับผมรับชมไปได้เลยนะครับแล้วการแข่งขันศึกจัดอันดับเริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายผู้ชนะจะได้ไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมสเปนตัดมาที่สนามแข่งชิงตำแหน่งเดียวมือ2ฟูจิได้บอกเรียวมาว่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะที่พวกเราจะต้องมาต่อสู้กันอีกครั้งน่ะเรามาต่อจากครั้งที่แล้วให้จบกันเถอะนะเรียวมะเลยตอบฟูจิกลับไปว่าครับรุ่นพี่ฟูจิรอบนี้ผมใส่ไม่ยั้งแน่นอนถึงเวลาต้องชำระกันต่อในวันที่ฝนตกในวันนั้นกันเถอะครับมังงะล่าสุดตอนที่371ถึง373ปิ้นออฟพินิษภาคเวิลด์ครับการแข่งขันศึกจัดอันดับภายในรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยที่อีกสนามหนึ่งชิงตำแหน่งเดี่ยวมือ2เรียวมะที่กำลังเสิร์ฟลูกได้บอกกับฟูจิว่ารุ่นพี่ฟูจิครับครั้งนี้ผมขอเอาชนะรุ่นพี่ละกันนะฟูจิเลยตอบกลับไปว่าเอจิเซนยังเร็วเกินไปนะที่นายจะเอาชนะฉันได้นะคิริฮาระเลยพูดถึงฟูจิว่าคุณฟูจิน่ะถ้าฝั่งตรงข้ามแข็งแกร่งขึ้นมาตัวคุณฟูจินั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยเป็นผู้ชายที่น่ากลัวจริงๆจากนั้นเรียวมะได้โยนลูกแล้วก็เซิร์ฟลูกออกไปฟูจิได้วิ่งขึ้นมารับลูกแล้วก็ตีโต้กลับไปลูกนั้นได้ลอยกาอากาศอย่างช้าๆเรียวมะได้สปริงตัวโดดขึ้นหวดท่าสแมัทโจมตีใส่ฟูจิอินุอิเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าไม่ได้นะเอจิเซนเดี๋ยวก็โดนท่าทุ่มหมีสีน้ำตาลตีโต้กลับไปหลอกแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอจิเซนสามารถทำลายทริปเปิลเคาน์เตอร์ท่าทุ่มหมีสีน้ำตาลไปได้เรื่องนี้เอจิเซนคงรู้ดีอยู่แล้วหรอนะแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นฟูจิได้ใช้ท่าโจมตีแห่งสายลมพายุดอกฟูบุกิสีครามตีโต้สแมัทของเรียวมะลูกได้พุ่งลงคอร์ดไปกลายเป็น0-15เซนโงคุเห็นแบบนั้นถึงกับพูดออกมาว่าหรือว่าฟูจิจะเลิกเล่นเทนนิสสไตล์ทริปเปิลเคาน์เตอร์แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโออิชิเลยตอบกลับไปว่าไม่หรอกฉันคิดว่าฟูจิคงไม่เลิกใช้ทริปเปิลเคาน์เตอร์แน่ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะยังไงซะแมตช์นี้เราจะได้เห็นทริปเปิลเคาน์เตอร์ผสมกับเทนนิสรูปแบบใหม่ของฟูจิอย่างแน่นอนจากนั้นเรียวมะก็ได้โยนลูกแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไปรุ่นพี่ฟูจิครับคราวนี้จะไม่เป็นแบบครั้งก่อนแน่ฟูจิได้เข้ามาตีลูกโต้กลับไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับกำลังก้าวเท้าวิ่งขึ้นหน้าเน็ตเรียวมะเห็นแบบนั้นเลยคิดอยู่ในใจว่าถ้าทางแบบนั้นคงจะจู่โจมแบบรวดเร็วแน่ถ้าอย่างนั้นแล้วเรียวมะก็ได้รวบรวมออร่าแสงไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็หวดลูกไปอย่างแรงฟูจิเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าฮะนั่นถ้าเดสทักชั่นอย่างนั้นเหรอแต่ลูกนั้นกลับอัดไปที่ตะข่ายไม่ข้ามเน็ตกลายเป็น0-30เรียวมะถึงกับพูดว่าทำไมถึงไม่ข้ามเน็ตไปล่ะฟูจิเลยบอกเรียวมะว่าแต่ละคะแนนน่ะจะจบเพียงแค่5ลูกเท่านั้นทวารบาลเฮทันไคยังไงล่ะต่อจากนั้นเรียวมะก็ได้ใช้เดสทักชั่นอีกครั้งแต่ก็ไร้ผลลูกนั้นไม่ข้ามเน็ตกลายเป็น0-40เซนโงคุถึงก็พูดว่าโหเดสทักชั่นอย่างนั้นเหรอเนี่ยรุนแรงเหมือนกันนะโออิชิก็พูดออกมาเช่นกันว่าถึงท่านี้จะรุนแรงมากแต่ถ้าไม่ข้ามเน็ตมันก็ไร้ความหมายอยู่ดีนั่นแหละกลับมาที่การแข่งขันเรียวมะได้คิดอยู่ในใจว่าท่านี้เราเคยเห็นมันคงเป็นท่าเดียวกันที่เคยใช้กับคุณชิราชิสินนะเป็นเทคนิคที่ใช้แรงหมุนจากแร็กเก็ต
เพิ่มแรงหมุนของลูกทำให้ลูกนั้นตีออกไปแล้วก็ไม่สามารถข้ามเน็ตได้สินะแต่อย่างนั้นเราจะต้องเพิ่มแรงหมุนให้เป็น2 เท่าแบบนี้สินะแล้วเลมาก็ได้ใช้แร็กเก็ตเพิ่มแรงหมุนตีโต้กลับไปด้วยท่าไดบีลูกนั้นได้เด้งข้ามคอร์ดไปทางฝั่งฟูจิเลยพูดว่าสมกับเป็นเอดิเซนเลยนะแค่เห็นท่านี้ของฉันเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำลายท่าทวารบาลเฮทันไคของฉันได้ซึ่งฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าคนอย่างนายคงสามารถทำได้แน่แต่ว่าฉันก็อ่านเกมล่วงหน้าว่าจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอนะแล้วฟูจิก็ได้ตีโต้กลับไปด้วยท่านั่งแอนหวนกลับลูกได้พุ่งเลียดล่าไปกับพื้นกลายเป็นเกมฟูจิ1-0เกมเรียวมาถึงกับตกตะลึงเลยพูดว่านี่สินะเทคนิคทั้งหมดของรุ่นพี่ฟูจิน่ะแล้วถ้าอย่างนั้นละก็แล้วเรียวมาก็ได้ปล่อยออร่าแสงออกมาเข้าสู่สภาวะไร้ทิฏฐิฟูจิเห็นแบบนั้นเลยบอกว่ามาแล้วสินะที่สุดแห่งไร้ตัวตนสภาวะไร้ทิฏฐิน่ะฉันกำลังรอคอยอยู่พอดีเลยนะรู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนกับได้ต่อสู้กับคู่แข่ง2 คนในเวลาเดียวกันเลยรันจิขึ้นนำเรียวม้าไป1-0แล้วเรียวม้าได้เข้าสู่สภาวะไร้ทิฏฐิเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกสนามหนึ่งชิงตำแหน่งเดียวมือ1เป็นดุ๊กปะทะกับโทคุกาวะศึกนี้กินกันไม่ลงอยู่ที่3 เท่าจากนั้นภาพได้ตัดมาที่สนามชิงเดียวมือ2ฟูจิได้บอกกับเรียวมะว่าฉันน่ะไม่เคยแพ้2 ครั้งติดต่อกันกับคู่ต่อสู้คนเดียวกันนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะเอจิเซนเรียวมะเลยตอบกลับไปว่าเฮ้ยนี่ผมเคยชนะรุ่นพี่ฟูจิไปแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วฟูจิก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟฟูจิได้เสิร์ฟลูกออกไปเรียวมะที่อยู่ในสภาวะไร้ทิฏฐิได้ตีลูกโต้กลับไปเรียวมะถึงกับอึ้งอะไรกันทำไมการเคลื่อนไหวของเราถึงได้หยุดไปชั่วขณะหนึ่งไปล่ะฟูจิได้ตีลูกโต้กลับไปด้วยท่าจูโจมแห่งสายลมพายุดอกฟูบุกิสีครามลูกนั้นได้พุ่งไปอย่างรวดเร็วคิริฮาระถึงกับพูดว่าดูนั่นสิคุณฟูจิตีโต้ลูกไปอย่างรวดเร็วตามองแทบไม่ทันเลยล่ะอินุอิได้พูดว่าการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนสายตาปกติจับไม่ทันโดยทั่วไปแล้วการเคลื่อนไหวของลูกที่ตีมาคู่แข่งจะเป็นฝ่ายกำหนดแต่สภาวะนี้ของฟูจิสมองของเขาสามารถจำลองสถานการณ์หลายรูปแบบและวิเคราะห์ได้ล่วงหน้าว่าลูกจะไปตกที่จุดไหนรู้สึกว่าตอนนี้ฟูจิได้งัดความสามารถเทนนิสที่มีอยู่ออกมาได้อย่างโดดเด่นผ่านสายลมเบาๆของเขาที่นำไปสู่ความก้าวไปข้างหน้ายังไงล่ะจากนั้นทั้ง2 ฝ่ายได้แข่งขันกันอย่างเมามันฟูจิได้พูดว่าที่เซงาคุความรู้สึกที่ฉันเห็นพวกนายฝึกฝนอย่างหนักเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งในขณะที่ฉันจะไม่ค่อยงัดทักษะของตนเองออกมาเพื่อทำให้การแข่งขันของเราแต่ละครั้งมีความตื่นเต้นและให้เกียรติคู่แข่งเสมอถ้าเทียบกับนายแล้วเทสกะฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเทนนิสของฉันคืออะไรมันช่างแตกต่างซะเหลือเกินขอบคุณสวรรค์ที่ยังประทานช่วงเวลานี้ให้เพราะอย่างนั้นเทนนิสของฉันก็คือการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันยังไงล่ะแล้วฟูจิได้บุกกระหน่ำโจมตีใส่เรียวมะในสภาวะไร้ทิฏฐิอย่างรวดเร็วจนตามลูกแทบไม่ทันกลายเป็นเกมฟูจิขึ้นนำ5-3เกมได้ตัดมาที่ศึกชิงเดียวมือ2เป็นฟูจินั้นขึ้นนำเรียวมะไป5-3เกมแล้วฟูจิได้บอกกับเรียวมะว่าเอจิเซนฉันจะใช้ทักษะของฉันที่มีอยู่ทั้งหมดในการแข่งขันในครั้งนี้เลยล่ะนะเรียวมะได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเลยพูดโต้ตอบกลับไปว่าไม่ว่าลูกจะมาในทิศทางไหนผมก็จะรับให้ได้คอยดูสิแล้วเรียวมะก็ได้เซิร์ฟลูกออกไปฟูจิได้ตีโต้กลับไปอย่างรวดเร็วฟูจิได้พูดว่าฉันจะไม่ปล่อยให้นายทำแต้มได้ง่ายๆหรอกนะเอจิเซนเรียวมะได้วิ่งขึ้นหน้าเน็ตหมุนแร็กเก็ตฝั่งแบ็คแฮนด์ตีโต้กลับไปฟูจิอ่านทางออกเลยเข้ามาตีลูกโด่งลูกนั้นได้ลอยข้ามหัวเรียวมะไปเรียวมะได้ปีนเก้าอี้กรรมการสปริงตัวโดดกาอากาศแล้วก็กำลังตั้งท่าใช้ท่าครูไดส่วนทางฟูจินั้นก็ได้ตั้งท่าผอมที่จะตีท่านั่งแอนหวนกับโออิชิเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าถ้าโจมตีด้วยท่าครูไดที่รุนแรงขนาดนั้นท่านั่งแอนหวนกับที่เป็นหนึ่งในทริปเปิลเคาน์เตอร์ก็จะสามารถ
ตีโต้กลับไปได้รุนแรงมากกว่าเดิมนะสิแต่เรียวมะก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นได้บรรจงหัวสแมชไปอย่างแรงเรียวมะได้พูดว่ารุ่นพี่น่ะตั้งท่าหลอกผมสินะครับฟูจิเลยงัดท่าทุ่มหมีสีน้ำตาลตอบโต้สแมชของเรียวมะไปเรียวมะรีบวิ่งไปที่ท้ายคอร์ตแล้วก็ตีโต้กลับไปอย่างรวดเร็วฟูจิได้วิ่งขึ้นหน้าเน็ตแล้วก็หย่อนลูกเบาๆกลายเป็น15-0จากนั้นเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งเรียวมะโดนฟูจิจู่โจมอย่างรวดเร็วเรียวมะถึงก็พูดว่าตามที่คาดไว้เลยรุ่นพี่ฟูจิเริ่มสปีดตัวเร็วขึ้นอีกแล้วล่ะอินุอิได้พูดว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเอดิเซนกำลังถูกไล่ล่าอยู่เลยล่ะแล้วฟูจิได้งัดท่าปลาวาฬเผือกโจมตีใส่เรียวมะได้ทุ่มสุดตัวสไลด์ตัวเองวิ่งไปรับลูกจนล้มลงกิ้งกองไปกับพื้นลูกนั้นได้ลอยกลับมาที่ฟูจิได้ตีลูกสวนกลับไปกลายเป็น30-0แล้วเรียวมะก็ได้โยนลูกแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไปฟูจิได้ลับตาลงแล้วก็ตีท่าแจ็คไนท์โต้กลับคิริฮาระเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่าเฮ้ยไม่จริงนะคุณฟูจิหลับตาอย่างนั้นเหรอเหมือนแมตช์ที่เจอกับรุ่นพี่นีโอเลยนี่นาปุนตะก็พูดเสริมไปอีกว่าดูนั่นสิลูกที่ฟูจิตีมาน่ะมันโค้งย้อยไปที่หน้าเน็ตแล้วล่ะเรียวมะได้เข้ามารับลูกไว้ทันแล้วก็ได้อันเดอร์ข้ามเน็ตไปเบาๆลูกนั้นกลายเป็นคอร์ดบอลเด้งข้ามไปอย่างช้าๆแต่ลูกนั้นกลับโดนฟูจิตีสวนกลับไปอย่างรวดเร็วลูกที่ถูกตีนั้นได้พุ่งลอยโด่งไปเซนโงคุถึงก็พูดว่าลูกได้พุ่งไปอย่างสูงเลยล่ะนะถ้าเป็นอย่างนั้นเรียวมะคงปีนไปรับลูกนั้นไม่ได้แน่ๆอินุอิก็ได้พูดไปอีกว่านั่นก็คือหนึ่งในทริปเปิลเคาน์เตอร์ที่6พุแห่งดวงดาวละสินนะแล้วลูกที่กำลังพุ่งอย่างสูงกำลังลอยตกลงมาเรียวมะตั้งท่าพร้อมที่จะบรรจงหัวสแมชไปลูกนั้นได้พุ่งกลับมาที่คอร์ดฝั่งฟูจิแต่กลับเป็นเอาเกมฟูจิ40-0แมตช์พอยต์ท่ามกลางฝนที่กำลังตกมาโปรยปลายโออิชิเห็นแบบนั้นถึงกับพูดว่าเหตุการณ์ตอนนี้เหมือนกับเหตุการณ์ในตอนนั้นเลยท่ามกลางฝนที่กำลังตกหนักสองคนนี้ก็กำลังแข่งขันกันอยู่เลยล่ะแล้วเรียวมะก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟคิริฮาระเลยพูดว่าดูนั่นสิเอดิเซนได้เปลี่ยนการจับเรคเก็ตมาที่ข้างขวาแทนแสดงว่าใช้ข้างซ้ายไม่ได้ผลละสินนะเรียวมะได้ตั้งท่าโยนลูกแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไปฟูจิได้พูดถึงเรียวมะว่าคิดถึงจังเลยนะลูกเสิร์ฟนั่นน่ะมันคงจะเป็นลูกเสิร์ฟสุดท้ายที่อยู่ตรงหน้าของฉันราสินนะเอดิเซนตั้งแต่นายเข้าร่วมชมรมเทนนิสเซงคุมานายทำให้ฉันประหลาดใจหลายต่อหลายครั้งนายน่ะเปรียบเสมือนดาวดวงใหม่ที่ทำให้พวกเรารุ่นพี่ต้องตระหนักถึงแล้วนายก็เริ่มเป็นส่วนหนึ่งของทีมและเป็นคนสำคัญที่ทีมของเราขาดไปไม่ได้เป็นนัมเบอร์วันของทีมนายได้ซึมซับเทคนิคต่างๆของฉันและเทสกะนายแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะรวมทั้งในตอนที่ฉันเห็นนายเข้าสู่สภาวะไร้ติเป็นครั้งแรกมันทำให้ฉันจากหมดหวังที่จะก้าวต่อมีแรงฮึดที่ทำให้ตัวเราต้องกลับมาพัฒนาตนเองต่อไปแล้วฟูจิได้ใช้โฟเคาน์เตอร์ท่าลูกตบแรงเมาโต้กับเรียวมะไปเรียวมะเธอก็พูดว่าลูกที่เราใส่แรงหมุนเข้าไปนั้นกลับถูกลดแรงหมุนไปหมดเลยแย่แล้วเรียวมะก็พยายามวิ่งไปรับลูกให้ได้ท่ามกลางฝนตกที่กำลังโปรยปลายอย่างหนักคิเทะเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าจากที่จิเรนคุงและฮิโรกะบะคุงเล่ามาถึงแม้ลูกนั้นจะหมุนแรงขนาดไหนก็ตามก็สามารถหยุดหมุนได้ในพริบตาถือว่าเป็นท่าที่น่ากลัวมากเลยละแล้วเรียวมะได้สไลด์ตัวเองโดยใช้พื้นในสนามที่เปียกน้ำไปรับลูกได้ทันแล้วก็ตีโต้กลับไปลูกได้ลงคอร์ดกลายเป็น40-15เรียวมะถึงกับตะโกนออกมาด้วยความสะใจคิริฮาระถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อตีโต้กลับไปได้อย่างนั้นหรอเซนโงคุก็พูดออกมาเช่นกันว่าว้าวเอจิเซนคุงสุดยอดไปเลยอินุอิเลยอธิบายว่าเอจิเซนคงใช้แอ่งน้ำฝนในสนามเลื่อนตัวเองไปรับลูกได้ทันน่ะโดยทั่วไปแล้วคงไปรับลูกไม่ทันหรอกนะฟูจิได้บอกกับเรียมะว่าเทนนิสเคาน์เตอร์
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวฉันเลยล่ะเอจิเซนเรียวมะเลยตอบกลับไปว่าแค่นี้ยังอ่อนหัดอยู่นะครับรุ่นพี่ฟูจิโออิชิเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าทักษะถ้าไม่ตายของเอจิเซนถูกทำลายไปทั้งหมดในขณะเดียวกันเคาน์เตอร์ของฟูจิได้ถูกใช้ไปหมดแล้วสถานการณ์ณตอนนี้ภาพรวมยังคงสูสีกันอยู่สุดท้ายแล้วผู้ชนะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ลงเล่นตำแหน่งซิงเกิลทูตัดมาที่อีกสนามหนึ่งกลายเป็นเกมโมริสึกิ5-3เกมอย่างนี้เด็กก็พูดว่าไม่น่าเชื่อพวกเขาสามารถไล่ต้อนทีมของบอสได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทางด้านโมริได้พูดว่าโอ้นี่สินะอีกสภาวะหนึ่งของการเล่นคู่การสั่นพ้องลาซินนั้นเนี่ยสึกิเลยบอกเบียรินกับโอนิไปว่านี่คือสิ่งที่ฉันเลือกยังไงล่ะโมริเลยเดินมาบอกกับสึกิว่ารุ่นพี่สึกิมิสึครับผมฝากด้วยนะครับอีกแค่4ลูกเท่านั้นเองครับแล้วโมริก็ได้ให้ลูกบอลกับสึกิเป็นคนเสิร์ฟโทโนะเห็นแบบนั้นเลยพูดว่าน่าสนใจดีนะมักเสิร์ฟของโอชิน่ะจะได้ผลหรือไม่หรือจะตกเป็นเหยื่อของฝ่ายนู้นกันนะเบียรินเลยบอกว่าเฮ้อฉันไม่เสียเหลี่ยมพวกแกหรอกหน้าอย่างนี้ถึงกับตะโกนออกมาว่าหรือว่าสองคนนั้นจะใช้ร่างอวตารอสุราออกมาแล้วระวังด้วยนะครับรุ่นพี่ซึกิแล้วโอนิก็ได้แสดงร่างอวตารออกมาแต่ลูกเสิร์ฟของซึกินั้นได้พุ่งผ่านหน้าโอนิไปอย่างรวดเร็วซึกิได้บอกกับโอนิว่านี่ไม่ใช่มักเสิร์ฟแต่นี่คือวาร์ปเสิร์ฟต่างหากล่ะกลายเป็นเกมแอนแมทโมริซึกิเอาชนะไปได้6-3เกมเบียรินเลยบอกกับโอนิว่าลูกเสิร์ฟของโอชิมีความเร็วมากกว่าไป2เท่ารวมทั้งคุณสมบัติในการเล่นคู่พวกเราก็แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดึงความสามารถและศักยภาพของพวกนั้นออกมาล่ะนะโอนิเลยตอบเบียรินกลับไปว่านี่คือการกล้าได้กล้าเสียของพวกเราทางเลือกนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วล่ะนะโมริเลยบอกเบียรินกับโอนิว่าพวกคุณพ่ายแพ้แล้วนะมัสแมนผมเสียใจด้วยนะพวกคุณจงถอดหน้ากากซะเบียรินกับโอนิถึงกับงงเลยตอบโมริกลับไปว่าฮ่าฮ่าฮ่าช่วยไม่ได้นะงั้นครั้งนี้ให้เป็นกรณีพิเศษก็แล้วกันแล้วตัดมาที่อีกสนามหนึ่งเรียวมะสามารถไล่เก็บแต้มมาเรื่อยๆกลายเป็นว่าเข้าสู่ช่วงทายเบรกการแข่งขันของทั้งสองคนนี้เป็นไปอย่างสูสีจากนั้นจู่ๆตรงบริเวณแร็กเก็ตของฟูจิมีเปลวไฟสีดำออกมาทุกคนถึงกับตกใจเป็นอย่างมากอิโนอิถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อจนถึงตอนนี้ฟูจิก็ยังไม่หยุดพัฒนาตนเองได้ท่าใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วท่าที่ฟูจิใช้ก็คือหนึ่งในท่าโจมตีแห่งสายลมฟอกไฟบอลลูกไฟจิ้งจอกเรียวมาเห็นแบบนั้นถึงกับตกใจก็พยายามวิ่งไปรับลูกฟูจิเลยพูดว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นท่าไม่ตายนี้นะเอจิเซนเรียวมาได้เข้ามารับลูกแต่กับวืดอะไรกันเราไม่สามารถตีลูกนี้ได้ลูกบอลเหมือนทะลุผ่านเราไปเลยแม้แต่แรงดันลมเล็กน้อยก็ไม่มีลูกบอลนี้ฉันตีไม่ได้อย่างนั้นหรอฟูจิเลยบอกเรียวมาว่าผู้ที่ชนะในแบบนี้ก็คือฉันยังไงล่ะเรียวมาถึงกับอึ้งและภาพในหัวของเรียวมะได้มีเรียวกะที่นึกถึงปรากฏตัวออกมาแล้วลูกบอลที่ถูกเปลวไฟหุ้มนั้นก็ได้ลงคอร์ดไปกลายเป็นเกมแอนแมทเอจิเซนเอาชนะไปได้7-6เกมเรียวมะมีสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ได้บอกกับฟูจิว่านี่รุ่นพี่ครับรุ่นพี่คิดจะเลิกเล่นเทนนิสแล้วอย่างนั้นหรอฟูจิเลยตอบกลับไปว่าทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะเอจิเซนสิ่งที่น่าสนใจก็คือแมตช์ในวันนี้ณสถานที่แห่งนี้ต่างหากนะแล้วทั้งสองคนก็ได้จับมือก็เป็นอันจบชิงตำแหน่งเดียวมือ2ผู้ชนะเอจิเซนเรียวมะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปมังงะล่าสุดตอนที่377ถึง370ข่าวนะครับส่วนวันคอนเฟิร์มอนิเมะนะครับจะมาตอนไหนในช่วงของเดือนกันยายนตอนไหนนะครับเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตอีกทีในปีหน้านะครับส่วนอัปเดตในการรับชมรับก็เหมือนกันครับเดี๋ยวจะรับชมอีกทีว่าช่องทางไหนส่วนอนิเมะที่ล่าสุดของปีนี้นะครับจะเป็นเซมิไฟแนลใช่ไหมครับก็ยัง
หายากนะครับคือซับไทยแทบไม่มีส่วนใหญ่คือดูในเว็บทั่วไปนะครับอันนี้ลองไปดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับส่วนในส่วนของอนิเมะที่ผ่านมาด้วยนะครับเดี๋ยวแอดจะมาบอกทีว่ารับชมตรงไหนบ้างครับตอนนี้นะครับผมส่วนใครต้องการแอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือสอบถามผู้คุยได้สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดนะครับผมส่วนคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแอดจะมาอ่านในช่วงคลิปต่อไปนะเพราะว่าคลิปก็จะยาวเกินไปนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ